ถ้าความเป็นมนุษย์ของคุณต้องรอให้มีไฟสีรุ้งมีเวทีมีสปอนเซอร์และมี1 เดือนพิเศษเพื่อประกาศว่ายอมรับฉันสิว่าเราควรถามตัวเองได้แล้วนะครับว่านี่คือชัยชนะจริงๆหรือเราแค่ได้พื้นที่ชั่วคราวจากสังคมที่ยังไม่เคยมองเราเท่ากันตั้งแต่แรกตั้มตอแหลนี่คือปลอมพอดแคสต์ครับพอดแคสต์ที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อประดับธงรุ้งให้ใครสบายใจแต่เกิดมาเพื่อถามว่าสิ่งที่เรากำลังเรียกว่าความภูมิใจความเท่าเทียมความหลากหลายและการยอมรับมันจริงแค่ไหนหรือมันเป็นแค่ความปลอมอีกแบบหนึ่งที่ถูกทาสีรุ้งให้ดูน่ารักขึ้นผมอาร์มอนุสรณ์นะครับและตอนนี้อาร์มอยากพูดเรื่อง Pride ที่ปลอมใช่ครับ Pride ที่ปลอมไม่ใช่การเป็นเกย์ที่ปลอมไม่ใช่การเป็น LGBTQ ที่ปลอมแต่คือวัฒนธรรมบางอย่างที่ทำให้การเป็น LGBTQ กลายเป็นเวทีกลายเป็นสินค้ากลายเป็นแคมเปญกลายเป็นพิธีกรรมประจำปีที่ทุกคนต้องออกมาทำตัวภูมิใจทำตัวสวยทำตัวมีคุณค่าทำตัวเหมือนกำลังปลดปล่อยตัวเองทั้งที่บางครั้งมันเหมือนเรากำลังขออนุญาตสังคมให้มองเราเป็นมนุษย์อยู่ดีอาร์มเป็นเกย์นะครับและอาร์มพูดจากความรู้สึกของคนที่อยู่ในชุมชนนี้ไม่ใช่คนที่ยืนข้างนอกแล้วชี้นิ้วด่าแต่ยิ่งอยู่ข้างในยิ่งรู้สึกว่าบางอย่างมันควรถูกถามได้โดยเฉพาะคำถามที่หลายคนไม่กล้าถามเพราะกลัวโดนแปะป้ายว่าเกลียดเกย์ทั้งที่คำถามเหล่านี้มันสำคัญมาก Pride Month มีไว้ทำไมเพื่อระลึกถึงการต่อสู้จริงๆหรือเพื่อให้บางคนได้มีคอนเทนต์ลง Instagram เพื่อพูดเรื่องสิทธิ์จริงๆหรือเพื่อให้แบรนด์เปลี่ยนโลโก้เป็นสีรุ้ง1 เดือนแล้วกลับไปเงียบเหมือนเดิมเพื่อเฉลิมฉลองความเป็นมนุษย์หรือเพื่อสร้างพิธีกรรมว่าฉันแตกต่างนะฉันพิเศษนะมองฉันสิยอมรับฉันสิอาร์มไม่ได้บอกว่า Pride ไม่มีประวัติศาสตร์นะครับคนรุ่นก่อนเจ็บจริงถูกกดขี่จริงถูกทำร้ายจริงถูกมองว่าเป็นโรคจริงถูกครอบครัวศาสนากฎหมายและสังคมเหยียบมาจริงอันนั้นควรถูกจดจำแต่การจดจำอดีตไม่ควรกลายเป็นธุรกิจความเจ็บปวดไม่ควรกลายเป็นการเอาบาดแผลของคนรุ่นก่อนมาเป็นเครื่องประดับให้คนรุ่นนี้ดูเป็นนักสู้ทั้งที่ชีวิตจริงบางคนไม่ได้สู้กับอะไรเลยนอกจากสู้กับมุมกล้องให้ตัวเองดูดีในขบวนพาเหรดแรงไหมครับก็ดีครับเพราะเรื่องนี้ควรแรงเพราะอาร์มเบื่อมากกับการที่ทุกปีเราต้องทำเหมือนการเป็น LGBTQ เป็นสิ่งที่ต้องถูกเฉลิมฉลองแบบใหญ่โตตลอดเวลาทำไมครับมันยุคไหนกันแล้วที่เรายังต้องมีเดือน1 เดือนเพื่อประกาศกับโลกว่าฉันก็เป็นคนนะทำไมการเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นทอมเป็นทรานส์เป็นเลสเบี้ยนเป็นอะไรก็ตามมันต้องถูกทำให้มีคุณค่าพิเศษขนาดนั้นสิ่งที่มีคุณค่าไม่ใช่การเป็น LGBTQ ครับสิ่งที่มีคุณค่าคือการเป็นมนุษย์ต่างหากมนุษย์ที่รักเป็นผิดหวังเป็นดีใจเป็นเสียใจเป็นล้มเหลวเป็นเริ่มใหม่เป็นทำผิดได้ทำดีได้เลวได้น่ารักได้เห็นแก่ตัวได้ใจดีได้นั่นต่างหากคือสิ่งที่ควรถูกเคารพไม่ใช่เพราะเราชอบเพศไหนไม่ใช่เพราะเราแต่งตัวแบบไหนไม่ใช่เพราะเราอยู่ในตัวอักษรตัวไหนของ LGBTQIA+ แต่เพราะเราเป็นมนุษย์และถ้าความเป็นมนุษย์ต้องมีเดือนพิเศษเพื่อพิสูจน์อาร์มว่าเราไม่ได้ชนะนะครับเราแค่ได้เวทีชั่วคราวจากคนที่ยังคิดว่าเดือนอื่นเราไม่จำเป็นต้องถูกมองเห็นขนาดนั้นอาร์มไม่ได้อยากให้ใครมายอมรับอาร์มเพราะอาร์มเป็นเกย์อาร์มอยากให้คนเคารพอาร์มเพราะอาร์มเป็นมนุษย์คนหนึ่งแค่นั้นพอไม่ต้องมีธงไม่ต้องมีเพลงไม่ต้องมีคำปราศัยไม่ต้องมีแคมเปญแบรนด์ไม่คอลเลกติ้งมีคำว่ากล้าหาญมากที่เป็นตัวเองตลอดเวลาขอโทษนะครับบางทีอาร์มไม่ได้อยากเป็นแรงบันดาลใจอาร์มแค่อยากใช้ชีวิตตื่นมาทำงานหาเงินจ่ายบิล
ดูหนังด่าโลกบ้างเหนื่อยบ้างมีความรักบ้างอกหักบ้างเลวในบางวันดีในบางวันเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งโดยไม่ต้องถูกทำให้เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความหลากหลายหรือความก้าวหน้าของสังคมทุกครั้งที่พูดเรื่องเพศของตัวเองนี่แหละครับปัญหาของ Pride บางแบบมันทำให้การเป็น LGBTQ กลายเป็นบทบาทที่ต้องแสดงต้องภูมิใจให้ถูกวิธีต้องเจ็บปวดให้ซึ้งต้องเล่าอดีตให้คนฟังน้ำตาซึมต้องแต่งตัวให้มีสีสันต้องสวยต้องแซ่บต้องกล้าต้อง loud ต้องเป็นตัวแทนต้องเป็นภาพจำต้องเป็นคอนเทนต์ต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ขายได้แล้วถ้ามีใครสักคนบอกว่าฉันไม่ได้อินกับ Pride ขนาดนั้นอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนทรยศชุมชนไปเลยเดี๋ยวก่อนนะครับการเป็นเกย์ไม่ได้แปลว่าต้องเข้าร่วมพิธีกรรมทางวัฒนธรรมทุกอย่างของเกย์การเป็น LGBTQ ไม่ได้แปลว่าต้องเห็นด้วยกับทุกอย่างที่ถูกขายในนาม LGBTQ และการตั้งคำถามกับ Pride Month ไม่ได้แปลว่าเกลียดตัวเองและอามอยากถามแรงๆว่าถ้า Pride คือการพูดเรื่องสิทธิ์ทำไมบางงานมันดูเหมือนงานถ่ายรูปมากกว่างานตั้งคำถามกับอำนาจถ้ามันคือการเคลื่อนไหวทำไมบางครั้งมันเงียบมากกับปัญหาจริงๆของคน LGBTQ ที่ไม่มีเงินไม่มีพื้นที่ไม่มีสื่อไม่มีความสวยงามพอจะถูกเอาขึ้นโปสเตอร์คน LGBTQ ที่จนอยู่ที่ไหนใน Pride คน LGBTQ ที่ไม่สวยไม่แซ่บไม่เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ตรงไหนคน LGBTQ ที่ไม่มีชุดสวยไม่มีเงินเดินทางไม่มีแรงจะออกไปฉลองเพราะยังต้องเอาชีวิตให้รอดในแต่ละวันอยู่ตรงไหนหรือ Pride มีไว้ให้เฉพาะคนที่ดูดีพอจะถูกถ่ายรูปนี่คือคำถามที่ควรถามได้เพราะถ้าการเคลื่อนไหวกลายเป็นพื้นที่ของคนที่ขายภาพลักษณ์เก่งที่สุดมันก็ไม่ต่างอะไรกับสังคมที่เราวิจารณ์อยู่แล้วนี่ครับแค่เปลี่ยนจากระบบเดิมมาเป็นระบบใหม่ที่มีธงรุ้งคลุมอยู่ข้างบนแล้วอีกเรื่องที่อามอยากถามคือเรื่องรัฐเรื่องภาษีเรื่องเงินสาธารณะถ้าเราพูดกันมาตลอดว่ารัฐไม่ควรมายุ่งกับร่างกายเราความรักเราเพศสภาพเราเตียงนอนเราชีวิตส่วนตัวของเราอามเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยเต็มที่รัฐไม่ควรมายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของประชาชนแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีการใช้งบสาธารณะใช้พื้นที่สาธารณะใช้เงินภาษีหรือใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อจัดงานเฉลิมฉลองใหญ่โตคำถามเรื่องความคุ้มค่าความจำเป็นและประโยชน์ต่อสังคมก็ควรถามได้ไม่ใช่พอใครถามว่าจำเป็นไหมก็รีบแปะป้ายว่าเกลียดเกย์ไม่ใช่พอใครถามว่าเงินนี้ช่วยชีวิตคน LGBTQ ที่ลำบากจริงๆได้มากกว่านี้ไหมก็รีบทำเหมือนเขาเป็นศัตรูของความเท่าเทียมไม่ใช่พอใครถามว่า Pride ควรเป็นเทศกาลขนาดนี้ไหมก็รีบบอกว่าเขาไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ขอโทษนะครับการตั้งคำถามกับการใช้งบไม่ใช่การลกตัวตนของใครการถามว่าการเฉลิมฉลองมันเกินความจำเป็นไหมไม่ใช่การบอกว่า LGBTQ ไม่มีสิทธิ์มีตัวตนและการวิจารณ์ Pride ไม่ได้แปลว่าอยากให้คน LGBTQ กลับไปอยู่ในตู้โลกมันควรโตพอที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้แล้วเพราะถ้าเราพูดว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมประชาธิปไตยเราก็ต้องยอมให้สิ่งที่ทำในนามของเราถูกตรวจสอบได้เหมือนกันไม่ใช่เอาธงรุ้งมาทำเป็นเกราะกันคำถามและนี่แหละครับความปลอมอีกอย่างของ Pride บางแบบมันชอบพูดเรื่องเสรีภาพแต่บางครั้งไม่ชอบให้ใครตั้งคำถามมันชอบพูดเรื่องความหลากหลายแต่บางครั้งรับไม่ได้ถ้ามี LGBTQ คนหนึ่งพูดว่าฉันไม่อินกับสิ่งนี้มันชอบพูดเรื่องการยอมรับแต่บางครั้งมันพร้อมจะผลักคนที่คิดไม่เหมือนออกจากวงทันทีสรุปเราต้องการความหลากหลายจริงๆหรือเราต้องการความเห็นที่หลากหลายเฉพาะแบบที่ไม่ทำให้เราหงุดหงิดอามพูดตรงๆนะครับความเท่าเทียมจริงๆไม่ใช่การที่ทุกคนต้องรัก Pride Month ความเท่าเทียมจริงๆคือการที่คน LGBTQ มีสิทธิ์จะรัก Pride ก็ได้เฉยๆกับ Pride ก็ได้วิจารณ์ Pride ก็ได้ไม่ไป Pride ก็ได้และยังไม่ถูกตัดสินว่าเป็นคนทรยศต่อตัวตนของตัวเองเพราะ LGBTQ ไม่ใช่โซฟสนา Pride ไม่ใช่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์และธงรุ้งไม่ใช่ของที่แตะต้องไม่ได้มันควรถูกวิจารณ์ได้ถ้ามันกลายเป็นการตลาดมันควรถูกวิจารณ์ได้ถ้ามันกลายเป็นเวทีสร้างภาพ
มันควรถูกวิจารณ์ได้ถ้ามันพูดเรื่องความเท่าเทียมแต่กลับเลือกมองเห็นเฉพาะคนที่ดูดีพอจะขายได้และมันควรถูกวิจารณ์ได้ถ้ามันทำให้คน LGBTQ ต้องออกมาพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ซ้ำๆทุกปีแทนที่จะทำให้เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกเลยอาร์มไม่เชื่อว่า Pride ที่ดีที่สุดคือ Pride ที่ใหญ่ที่สุดเสียงดังที่สุดมีคนเดินเยอะที่สุดมีสปอนเซอร์เยอะที่สุดหรือมีรูปลงโซเชียลมากที่สุดสำหรับอาร์ม Pride ที่ดีที่สุดอาจเป็นวันที่เด็กคนหนึ่งไม่ต้องร้องไห้เพราะกลัวพ่อแม่รู้ว่าเขาเป็นเกย์ Pride ที่ดีที่สุดอาจเป็นวันที่ผู้หญิงรักผู้หญิงไม่ต้องทำเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนตัวเองต่อหน้าญาติ Pride ที่ดีที่สุดอาจเป็นวันที่คนข้ามเพศไม่ต้องถูกหัวเราะตอนสมัครงาน Pride ที่ดีที่สุดอาจเป็นวันที่คน LGBTQ ไม่ต้องเป็นคนดีเป็นพิเศษเพื่อให้สังคมยอมรับ Pride ที่ดีที่สุดอาจเป็นวันที่เราไม่ต้องมี Pride Month เพื่อยืนยันว่าเรามีสิทธิ์เป็นมนุษย์ฟังดูย้อนแย้งนะครับแต่สำหรับอาร์มเป้าหมายสูงสุดของ Pride อาจไม่ใช่การทำให้ Pride ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่อาจเป็นวันที่ Pride ไม่จำเป็นอีกต่อไปวันที่เราไม่ต้องขอให้ใครมองเห็นเราเป็นพิเศษเพราะเขามองเห็นเราเป็นมนุษย์อยู่แล้ววันที่เราไม่ต้องประกาศว่ารักของเราก็มีค่าเพราะไม่มีใครสงสัยตั้งแต่แรกวันที่เราไม่ต้องแต่งตัวให้สังคมปรบมือไม่ต้องขึ้นเวทีไม่ต้องถือธงไม่ต้องเล่าอดีตไม่ใช่ Pride ที่ทำให้เราดูพิเศษ1เดือนแล้วปล่อยให้ระบบเดิมๆทำงานต่ออีก11เดือนไม่ใช่ Pride ที่แบรนด์รักเราเฉพาะตอนโลโก้สีรุ้งขายได้ไม่ใช่ Pride ที่คนไปเดินเพื่อประกาศความดีของตัวเองแต่กลับไม่เคยทำอะไรให้สังคมจริงๆเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ใช่ Pride ที่เอาความเจ็บปวดของคนรุ่นก่อนมาเป็นคอนเทนต์แล้วเรียกมันว่าการรำลึกและไม่ใช่ Pride ที่ทำให้คำว่า LGBTQ กลายเป็นใบประกาศคุณค่าทางศีลธรรมเพราะการเป็น LGBTQ ไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้นไม่ได้ทำให้ใครลึกซึ้งขึ้นไม่ได้ทำให้ใครมีคุณค่ามากกว่าคนอื่นและไม่ได้ทำให้ใครควรได้รับเสียงปรบมือโดยอัตโนมัติคุณค่าของเรามาจากการเป็นมนุษย์ไม่ใช่จากธงที่เราถือไม่ใช่จากเดือนที่เราฉลองไม่ใช่จากตัวอักษรที่เราใช้เรียกตัวเองไม่ใช่จากการที่สังคมตบไหล่แล้วบอกว่าเก่งมากที่เป็นตัวเองอาร์มไม่ต้องการให้ใครมาปรบมือให้ที่อาร์มเป็นเกย์อาร์มต้องการให้คนหยุดทำเหมือนการเป็นเกย์เป็นเรื่องที่ต้องมีเสียงปรบมือถึงจะอยู่ได้นี่คือสิ่งที่ Pride ควรถามตัวเองเรากำลังทำให้คน LGBTQ เป็นอิสระจริงๆหรือเรากำลังสร้างกรงสีรุ้งอีกกรงหนึ่งที่ทุกคนต้องเข้าไปแสดงบทภูมิใจให้ถูกวิธีเรากำลังฉลองชีวิตมนุษย์จริงๆหรือฉลองภาพลักษณ์ของความก้าวหน้าเรากำลังเรียกร้องความเท่าเทียมจริงๆหรือแค่ต้องการ1เดือนที่ทำให้เรารู้สึกพิเศษกว่าคนอื่นถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่พอใจอาร์มเข้าใจครับเพราะ Pride เป็นเรื่องที่หลายคนผูกกับความเจ็บปวดความภูมิใจและการเอาตัวรอดของตัวเองแต่อาร์มคิดว่าเรื่องที่เรารักที่สุดก็ควรถูกตั้งคำถามได้มากที่สุดเหมือนกันเพราะถ้า Pride ยังมีความหมายจริงมันไม่ควรกลัวคำถามมันไม่ควรกลัวการวิจารณ์มันไม่ควรกลัวการวิจารณ์ LGBTQ คนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาพูดว่าอาร์มไม่อินกับความปลอมบางอย่างในสิ่งนี้และถ้า Pride จะมีคุณค่าต่อไปมันต้องไม่ใช่แค่งานเฉลิมฉลองมันต้องไม่ใช่แค่ขบวนพาเหรดมันต้องไม่ใช่แค่โลโก้สีรุ้งมันต้องไม่ใช่แค่รูปสวยๆมันต้องกลับไปถามคำถามพื้นฐานที่สุดว่าหลังจากเดือนนี้จบลงชีวิตของคน LGBTQ ที่ลำบากจริงๆดีขึ้นตรงไหนถ้าคำตอบคือไม่รู้ก็นั่นแหละครับปลอมนี่คือปลอมพอดแคสต์ครับรายการที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนสบายใจแต่มันเกิดมาเพื่อถามว่าสิ่งที่เราฉลองสิ่งที่เราบูชาสิ่งที่เราคิดว่าดีมันดีจริงไหมหรือมันแค่ดูดีพอให้เราไม่ต้องตั้งคำถามกับมันคอมเมนต์ได้ครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือคิดว่าอาร์มแรงไปเชิญเลยครับแต่อย่าลืมนะครับอาร์มไม่ได้บอกว่า LGBTQ ไม่มีคุณค่าอาร์มกำลังบอกว่า
คุณค่าของเราไม่ควรถูกพิสูจน์ด้วย Pride Month ตั้งแต่แรก ฝากติดตามปลอมพอดแคสต์ด้วยนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความปลอม สวัสดีครับ ตั้มตอแหลตอแหล